วันนี้เราจะมานั่งพูดคุยกันเรื่องของ Topology นะครับ Topology ในงาน Polygon Modeling นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนใช้พื้นฐานเดียวกันหมดนะครับซึ่งมันไม่ได้มีแต่เรื่องของต้องเป็น Quad เท่านั้นนะครับโดยผมจะอ่ายกตัวอย่างนะครับชิ้นงานทั้งหมดประมาณ5แบบนะครับให้ดูว่า Topology เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงใน SUBD Workflow นะครับเรื่องแรกที่ผมจะพูดก็คือการเจาะช่องบนพื้นผิวที่มีความโค้งนะครับอันนี้จะเป็นปัญหาหลักเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเรียนพื้นฐาน Topology เพราะว่าตัวพื้นผิวที่มีความโค้งเนี่ยจะมีปัญหากับการใช้บูลีนหรือว่าการเจาะช่องเป็นอย่างมากนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายเลยก็คือจะเกิดอาการ pinching หรือว่าพื้นผิวเนี่ยมันไม่สมูทตามที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับสมมุติถ้าผมอยากจะเจาะช่องแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้มันโค้งนะครับเหมือนทรงกระบอกนะครับวิธีง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมา1อันนะครับแล้วก็เข้ามาใน Edge Mode นะครับหรือ Face Mode ก็ได้ เราก็แค่นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมที่เท่ากันนะครับคือเป็นอ่าในอุดมคติของ Topology ที่ดีก็คือมันต้องมี Edge Distribution นะครับหมายความว่าช่องระยะกระจายของ Edge เนี่ยมันควรที่จะเท่ากันให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้งานเนี่ยมันออกมาพื้นผิวออกมาดีที่สุดนะครับสำหรับงาน Hard Surface นะครับวิธีที่ผมอยากจะทำนะครับให้มันเหมือนกับตัวอย่างนะครับผมก็แค่ใช้ Add-on Loop Tools นะครับเลือก Face ตามนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็น Circle นะครับเช่นเดียวกันครับมาด้านล่างนะครับปรับเป็น Circle นะครับแล้วเราก็จะมาแก้ไขนะครับ Topology กันใหม่สักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันสวยงามขึ้นนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วตรงนี้เราควรที่จะต้องให้มันขนานกันนะครับเมื่อขนานกันแล้วเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมที่เกือบเท่ากันหลังจากนั้นนะครับเราก็แค่นะครับต่อนะครับเส้นนะครับให้มันสวยงาม อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องทำการ offset นะครับ เวลา offset นะครับเราควรที่จะ offset ให้มันเอฟเฟกต์น้อยที่สุดนะครับกับเฟสด้านนอกนะครับคือ offset เข้ามาด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็ลบเฟสไปนะครับจากนั้นเราหมุนนะครับให้มาอยู่ในแกนตามนี้ให้เป็นแนวตั้งแล้วก็ apply rotation ไปนะครับ apply scale ไปด้วยนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับดูดีๆนะครับผมจะทำการใช้ modifier simple deform นะครับแล้วก็ bend นะครับในแกน z นะครับ180องศานะครับเราก็จะได้นะครับตัวชิ้นงานนะครับที่เบนออกมาได้สวยแต่ถ้าเราเปิดนะครับ MATCAP แล้วเราเพิ่ม Subdivision Surface เข้าไปนะครับถ้าดูผิวเผินนะครับมันเหมือนว่าโอเคพื้นผิวตัวเนี้ยใช้ได้ดูไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรานะครับลากนะครับ Subdivision Modifier เอาไว้ด้านบนก่อน Simple Deform จะเห็นว่าการ Deform นะครับมันดีขึ้นนะครับเนื่องจากนะครับมันมี Geometry ที่เยอะกว่า
ท่ากับว่าตัว modifier นะครับ Simple Deform เนี่ยก็จะมีgeometry อย่างในการให้มัน wrap ได้ดีขึ้นกว่านะครับกว่าเรานะครับมีแค่ geometry ดั้งเดิมแค่นี้มันก็จะโค้งได้แค่นิดเดียวแล้วเราไปใส่ subdivision modifier ทีหลังมันก็จะคำนวณจากความโค้งตรงนี้เนี่ยทำให้พื้นผิวมันไม่สมูทนะครับอันเนี้ยคือหลักง่ายๆนะครับเวลาเราทำงานกับพื้นผิวที่มีความโค้งเราต้องจำเอาไว้นะครับต้องดูจำนวนgeometry นะครับว่ามันสามารถโค้งรับได้ดีไหมนะครับแล้วก็ตัว modifier stack นะครับมีผลนะครับต่อพื้นผิวที่มีความโค้งนะครับอันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ เรื่องที่2นะครับจะเป็นเรื่องนะครับการทำลวดลายบนทรงกระบอกหรือทรงที่มีผิวความโค้งนะครับคือมันเป็นเหมือนเป็นแพตเทิร์นเดียวกันนะครับวิธีนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับเราควรจะนะครับวางแพตเทิร์นมาเป็นหน้าเดียวแบบนี้นะครับวิธีการวางนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเรานะครับสามารถ สร้าง Topology ที่ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอันดับแรกที่ผมสอนไปในตัวอย่างแรกนะครับเวลาเราจะ offset นะครับเราไม่ควรนะครับที่จะ offset ให้เห็นไหมครับ Topology ที่อยู่รอบนอกเนี่ยมันเพี้ยนไปเราควรที่จะ offset เข้ามาด้านในนะครับแล้วก็นะครับทำการนะครับ extrude เข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำการตัดนะครับให้ตัว Edge เนี่ยมันดูเท่ากันนะครับแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับตรงตัวขอบนะครับเรานะครับสามารถแก้ไขมันได้อีกถ้าเราลองใส่ซับ demodifier ไปแล้วอยากจะให้ขอบมันคมเหมือนกับงานชิ้นนี้นะครับเราก็แค่ทำการแก้ไขนะครับโดยการ เพิ่ม Support Edge เข้าไปนะครับวิธีการแก้ไขก็ไม่ยากนะครับเราอาศัยนะครับฝึกบ่อยๆนะครับแล้วเราจะเข้าใจมันได้อัตโนมัตินะครับอ่านี้ก็คือใกล้เคียงกันนะครับ
อาจจะเห็นว่าตัว Topology นะครับมันต่างกันนะครับคราวนี้เนี่ยทำไมมันถึงดูต่างกันนะครับอันเนี้ยมันแล้วแต่นะครับว่าเราจะวางแผนเรื่อง Edge Flow หรือว่าการเพิ่ม Support Edge ยังไงนะครับอันนี้เราต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการฝึกบ่อยๆนะครับเราจะเข้าใจเทคนิคนะครับในการวางนะครับเดินเส้นได้ดีขึ้นนะครับโอเคอันดับต่อมานะครับผมปิดตัวนี้ไปแล้วกันจะใช้ตัวนี้แทนนะครับอันดับต่อมาเวลาเรานะครับอยากจะทำให้มันนะครับอยู่ในเป็นทรงกระบอกนะครับก็คือ repeat ตัวแพทเทิร์นตัวเนี้ยเราก็ใช้ modifier array นะครับ และเพิ่มนะครับ subdivision เข้าไปก่อน simple deform เช่นเดิมนะครับแล้วก็หมุนนะครับแต่นะครับเทคนิคนี้นะครับเราอาจจะต้องมา clean นะครับตัวชิ้นงานสุดท้ายนะครับผมก๊อบปี้ขึ้นมาตัวชิ้นงานสุดท้ายตรงนี้เนี่ยมันไม่เชื่อมกันให้อัตโนมัตินะครับเราก็แค่นะครับ apply นะครับจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับ และก็ทำการแก้ไขนะครับง่ายๆนะครับเราแค่ดูว่าให้มันเหมือนกับตัวนี้นะครับถ้ามันยังไม่เหมือนเราก็ลองเพิ่มเข้าไปดูนะครับแล้วก็ปรับนะครับตัว Vertice ให้มันเรียงขึ้นมาอาพอเหมือนคล้ายกันแล้วก็มาทำด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้แล้ว อันนี้คือการใช้ modifier ให้เป็นประโยชน์นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปไล่เจาะช่องนะครับเอาทรงกระบอกขึ้นมาเนี่ยแล้วมาไล่เจาะช่องอย่างเงี้ยมันไม่เวิร์กนะครับเพียงแค่เราตั้งเบสนะครับตัว topology นะครับให้มันดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมจะเปิดให้ดูนะครับถ้านะครับเราเอา Subdivision นะครับมาวางไว้ข้างด้านล่าง Simple Deform เห็นไหมครับอันเนี้ยเกิดอาการ Pinching แบบชัดเจนเพราะเนื่องจากนะครับอย่างที่ผมบอกตัว Geometry นะครับของเดิมนะครับมันไม่เพียงพอต่อการ Deform นะครับและเวลาเราใส่ Sub Demodifier ลงไปสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ อันนี้คือให้จำเอาไว้นะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับตัวชิ้นงานที่3ผมนะครับจะมาพูดถึงเรื่องความหนาแน่นนะครับของ Geometry นะครับที่จะมีผลต่อตัวรูปทรงนะครับหลังจากเราใช้ Sub-D Modifier ลงไปนะครับตัวนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันกับนะครับชิ้นงานตัวที่2เลยนะครับผมก็แค่นะครับปั้นนะครับ ด้านเดียวนะครับขึ้นมานะครับแบ่งก็คือจะแบ่งแค่นี้นะครับทำให้ดูตามที่ผมไฮไลต์เอาไว้นะครับผมก็แค่ทำแค่นี้นะครับ ดังนั้นก็นะครับใช้นะครับผมจะใช้ HardOps นะครับในการทำ Radial Array นะครับอันเนี้ยมันจะสะดวกกว่านะครับแล้วผมก็แอปพลายนะครับตัว Modifier ลงไป แล้วก็แก้ Topology นิดเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย Topology ที่ผมทำนะครับมันซัปพอร์ตทุกอย่างมันเชื่อมต่อได้ดีแล้วนะครับกลับมานะครับที่ตัวงานตัวนี้เวลานะครับเราลงรายละเอียดหรือว่าลง detail นะครับ
ของชิ้นงานต่างๆนะครับความหนาแน่นนะครับของตัวเบสนะครับจะมีผลต่อภาพรวมเสมออย่างเช่นอันเนี้ยผมเพิ่มนะครับ loop cut ไปแค่อันเดียวแต่นะครับถ้าผมนะครับเพิ่มไป3อันนะครับ เห็นไหมครับตัวนะครับ Edge นะครับมันจะถูกบีบและก็จะมีนะครับมีไฮไลต์มากขึ้นนะครับกว่านะครับด้านนี้จะดูซอฟต์นะครับด้านเนี้ยจะดูแข็งขึ้นมานะครับตัวนี้เนี่ย ให้เราจำเอาไว้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องนะครับไปเพิ่มนะครับ Support Edge อะไรตรงเนี้ยให้มันยุ่งยากนะครับเราสามารถเพิ่มนะครับความหนาแน่นของ Geometry นะครับเพื่อบีบนะครับตัวตัว Topology เนี่ยบีบเข้ามาเวลาเราใช้ Subdim Modifier มันจะถูกคำนวณนะครับมากกว่านะครับความหนาแน่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะมากกว่าตรงนี้ด้านนี้ก็จะน้อยกว่านะครับพูดกันง่ายๆนะครับ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมจะยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งจะได้เห็นภาพได้ชัดอย่างเช่นผมทำการนะครับเจาะนะครับเจาะแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับแบบเดียวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการก๊อบนะครับออกมานะครับ2อันนะครับอันแรกเลยนะครับอันนี้ผมไม่เพิ่มนะครับ Support Edge เพื่อให้ดูนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง มีเพิ่มนะครับแต่ความหนาแน่นเนี่ยผมใช้เป็น Simple เพื่อที่จะซับ dy มันนะครับผมซับ dy ไปครั้งหนึ่งแล้วกันแล้วก็แอปพลายนะครับแล้วก็ใช้นะครับโอเคเพิ่ม Subdivision Surface เข้าไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มไปนะครับอันนี้ผมเพิ่มไป2ก็แอปพลายมันนะครับแล้วก็เพิ่ม Subdivision Surface 2นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับ ว่าความหนาแน่นของ Topology เนี่ยส่งผลต่อรูปทรงนะครับของตัวงานแค่ไหนนะครับถ้านะครับยิ่งนะครับความหนาแน่นเยอะนะครับตรงตัวขอบเนี่ยมันก็จะถูกบีบเข้ามานะครับมันก็จะมีพูดง่ายๆคือมันจะมีความคมมากกว่าเทียบกับอันแรกนะครับ Geometry น้อยนะครับความหนาแน่นน้อยระยะห่างระหว่าง Edge น้อยนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราไม่มี Support Edge เข้ามา มันก็เลยนะครับมีความซอฟต์กว่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องจำเอาไว้เวลาเราทำงานนะครับกับ SUBD Workflow ความหนาแน่นนะครับของ Geometry มีความสำคัญแล้วก็เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าผลลัพธ์ของเราเนี่ยจะออกมาได้อย่างที่ต้องการหรือไม่นะครับ ส่วนงานนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับในการขึ้นนะครับงานบน Subdi Workflow โดยนะครับคำนึงถึง Edge Flow แล้วก็ Edge Distribution ที่ดีนะครับผมก็เอาลูกบากขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ทำการลบเดี๋ยวผมจะลบเบสออกไปนะครับนี้ผมจะพยายามลอกให้ดูคล้ายกันมากที่สุดนะครับ
ผมก็จะทำการ bevel นะครับเวลา bevel นะครับผมก็ต้องเลือกนะครับ segment ให้น้อยเข้าไว้นะครับเพื่อที่จะลดนะครับขั้นตอนในการ clean up เมื่อเราได้รูปทรงคร่าวๆแบบนี้แล้วนะครับเราต้องมากระจายนะครับ Edge ให้มันดูนะครับเท่ากัน เมื่อเราต่ออันนี้นะครับด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันเหมือนกันนะครับเราสามารถ Copy นะครับตัวนี้นะครับเอามาต่อได้นะครับ โอเคเมื่อโฟลว์นะครับจะดูเราดูนะครับ Edge Flow นะครับของตัวนี้เนี่ยมันมีเป็นคลื่นนะครับมันไม่เป็นตารางแบบที่เราต้องการนะครับวิธีการแก้ไขนะครับ เราสามารถเฉลี่ยเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคเมื่อเราได้เป็นตารางแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ Edge Flow ที่ผมบอกมันมีความสำคัญก็คือมันมีความสำคัญตรงที่ว่าเวลาเราสร้างนะครับ detail ผมทำให้ดูอย่างเช่นเวลาผมอยากจะสร้าง detail แบบนี้นะครับถ้านะครับ Edge Flow นะครับ มันตรงแบบนี้ก็เท่ากับว่ามันจะไม่โค้งไปตามรูปทรงที่เราต้องการนะครับแต่ถ้าผมเพิ่มเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้โอเคอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยเรายังไม่ต้องไปคิดถึงการเพิ่ม sub-d modifier นะครับให้เรานะครับฝึกนะครับลองเพิ่มรายละเอียดนะครับลงบนชิ้นงานพวกนี้อย่างเช่นตัวนะครับถ้าเราอยากจะเจาะช่องตรงนี้นะครับเราจะพยายามถ้าเป็นในความคิดของผมเนี่ยถ้าเราอยากจะขึ้นtopology ที่ดีเนี่ยเราควรที่จะขึ้น base mate ที่ดีตั้งแต่แรกนะครับอาทิเช่นแบบนี้ผมก็นะครับสามารถแปลงนะครับตัวเนี้ยใ
ให้เป็นวงกลมได้นะครับอันนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับพิเศษของ HardOps นะครับซึ่งใน Blender ปกติมันไม่มีนะครับถ้าเรามีทุนทรัพย์เนี่ยเราซื้อ Add-on พวกนี้มาใช้ก็จะช่วยได้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมเคยบอกไปช่วงต้นนะครับเราควรนะครับจะ offset เข้ามาด้านในแต่ในบางครั้งถ้าเป็น flat surface นะครับด้านนอกเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยากจะให้ช่องเนี่ยมันใหญ่เท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาดูว่าตรงไหนที่อยากเจาะช่องอีกตรงนี้นะครับก็เช่นเดียวกันถ้าเราขึ้นงานนะครับใน SUBD Workflow แบบนี้นะครับเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาเราเพิ่มรายละเอียดอะมันจะไม่ค่อยเสียนะครับเรื่อง Topology เพราะว่าเราวางแผนมันมาดีกว่านะครับดีกว่าการที่เราเนี่ยเจาะด้วยบูลีนลงไปแล้วเราต้องมานั่งต่อเส้นใหม่เพราะว่าวิธีการแบบนั้นเนี่ยเราต้องมีนะครับมีทักษะแล้วก็มีประสบการณ์ต้องผ่านงานแก้ไขบูลีน มาสักระยะหนึ่งเราถึงจะเข้าใจนะครับว่าเราควรที่จะเดินแก้เส้นยังไงนะครับมันไม่เหมือนกับการที่เราขึ้นเบสเมดมาดีอยู่แล้วเนี่ยมันคือมันเบสมาเป็นคอร์สอยู่แล้วนะครับเวลาการแก้ไขอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับเช่นเดียวกันนะครับตรงกลางนะครับถ้าเราอยากจะนะครับเจาะนะครับง่ายๆนะครับ ผมก็อาจจะ delete นะครับเฟสตัวนี้ไปแล้วก็แค่ต่อนะครับแก้ไข Topology ให้ได้นะครับและที่สำคัญต้องเช็คนะครับเฟสเนี่ยมันกลับด้านไหมนะครับถ้าเป็น Blender เวอร์ชัน4.4นะครับตัวเฟสนะครับ Orientation นะครับมันจะแสดงแค่สีแดงอย่างเดียวถ้ามันกลับด้านผิดแต่อันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นสีปกตินะครับของ Material เราสามารถไปปรับได้นะครับใน Option นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อคนไหนเนี่ยที่ใช้ Blender 4.4มันจะมีอ่าการปรับเปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับด้านข้างนะครับโอเคด้านข้างก็ทำแบบเดียวกัน แล้วเราก็จะได้นะครับ detail คร่าวๆแล้วนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยที่ผมทำไว้ตอนแรกเนี่ยจะมีการกระจายที่ดีกว่านะครับแต่ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราพยายามกระจายให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับอันนี้ตัวเนี้ย Edge นะครับเราสามารถ redirection ได้ให้มันสวยกว่านี้แต่ว่าผมปล่อยเป็นแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันเมื่อเรานะครับวางโครงสร้างหลักไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นะครับสามารถนะครับใช้ SUBD ได้โดยการนะครับค่อยๆเพิ่มนะครับ Support Edge ลงไปอย่างเช่นตรงไหนเนี่ยที่เราอยากจะให้มันขอบคมนะครับ เราก็ bevel ไปนะครับ2 segment นะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันเป็นขอบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการแก้ไข
กันสักเล็กน้อย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เนี่ย Support Age เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่จำเป็นนะครับเราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ2องอันเนี่ยแล้วก็ bevel ลงไปนะครับเราสามารถนะครับเพิ่มลูกค้าตรงกลางแล้วก็บีบนะครับให้มันเป็นอย่างงี้ก็ได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่อยากจะเพิ่มนะครับ Support Age ให้มันยุ่งยากนะครับเราก็สามารถloop cut เข้าไปตรงกลางเลือก2องอันbevel อย่างงี้ให้เลื่อนนะครับให้มันชิดใกล้ขอบนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนเดี๋ยวผมเปิด sub-D ให้ดูก่อนโอเคอันนี้ก็ถือว่าโอเคออกมาโอเคดูง่ายๆคือตัว Support Edge เนี่ยมันดึงนะครับดึงให้ขอบมันคมได้ไหมโดยที่ไม่มีปัญหาอื่นๆตามมานะครับส่วนด้านล่างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับเวลาเราเพิ่ม Support Edge นะครับเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มแบบนี้นะครับผมเพิ่มแบบนี้ให้ดู เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ เพราะในบางกรณีนะครับถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยบนcurve surface นะครับมันจะมีปัญหาเรื่อง pinching ได้ง่ายนะครับผมสามารถนะครับเลือกเฟดแค่นี้นะครับแล้วก็ offset มันนะครับคล้ายๆนะครับคล้ายๆกับการที่เราทำตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับเราแค่ offset ให้มัน holding นะครับตัวใกล้ขอบมากที่สุด แล้วเราลองปรับนะครับ offset event ดูนะครับอ่าแล้วก็ลองนะครับ sub D ลงไปนะครับตัวขอบนะครับมันก็จะมีความซอฟต์มากขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับส่วนด้านข้างนะครับเวลาเราเพิ่มนะครับ support edge นะครับเราลองเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันนะครับเชื่อมไปเป็นโพลตรงนี้เนี่ยเราต้องเพิ่มนะครับ loop cut เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ทำการกระจายใหม่โอเคแล้ว topology ตรงนี้เนี่ยก็จะดีขึ้นอันนี้ก็ได้นะครับเราสามารถเพิ่มนะครับ loop cut เข้าไปตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้เป็น quad นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการขึ้นนะครับงานใน SAP-D Workflow นะครับที่สามารถนำเอาไปเป็นพื้นฐานเป็นตัวยึดหลักได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาถ้าเราขึ้นงานใน SAP-D Workflow แบบนี้เนี่ยการแก้ไข Topology ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับจะไม่เหมือนกับการที่เรานะครับแปลงนะครับงานจาก Boolean Workflow เข้ามาซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะมีความยุ่งยาก
บ้างนะครับเนื่องจากเราต้องแก้ไข Topology เยอะนะครับกว่าการที่เราขึ้นเบสมาดีอยู่แล้วแบบเนี้ยที่ผมสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนจบวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมีแถมนะครับเรื่องของการ Optimize Topology นะครับเพื่อนำงาน High Poly นะครับไปใช้เป็น Game Asset นะครับหลักการง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะก๊อปงานชิ้นนี้ออกมานะครับก็ปิดอันนี้ไปอันเนี้ยก็คืองานนะครับ High Poly เรามาดูนะครับจำนวนนะครับ Triangle มีถึง50,000เลยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ เวลาเราจะ Optimize นะครับผมก๊อบนะครับมาอีก1อันนะครับปิดนะครับ Sub-D Workflow ออกไปนะครับจะเหลือ Triangle อยู่ที่3,300นะครับเรา Clean Mesh นะครับไปเพื่อขจัดนะครับตัวที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าเราสามารถนะครับใช้นะครับคำสั่งเลือกทั้งหมดนะครับ Limited Dissolve ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ หลักการที่ควรจำเอาไว้เลยนะครับ เวลาเราแปลงนะครับชิ้นงานนะครับจาก High Poly นะครับไปเป็น Low Poly High Poly ผมมีถึง5ประมาณ50,000นะครับ Triangle Low Poly เนี่ยผม Optimize ขั้นต้นนะครับเหลือแค่966นะครับ Triangle นะครับหลักการง่ายๆนะครับชิ้นงานนะครับเมื่อเวลาเราเอามาวางทับกันแล้วเนี่ยตัว Silhouette หรือว่าตัวรูปทรงนะครับเวลามันทับกันมันต้องใกล้เคียงกันมากที่สุดอันนี้หลักการสำคัญใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน Hard Surface หรืองานไหนก็ตามนะครับตัว Silhouette นะครับมันต้องเหมือนกันมากที่สุดยกตัวอย่างอันนี้ง่ายๆเห็นได้ชัดนะครับอันเนี้ยใกล้เคียงกันนะครับผม Optimize มาแล้วเนี่ยตัวนะครับจำนวนนะครับการ bevel เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับของเดิมนะครับเวลามาวางทับมันก็จะดูเหมือนคล้ายๆของเดิมเพื่อเวลาเราเบกนะครับdetail จาก High Poly ไปลงใน Low Poly นะครับมันจะเบกได้สวยนะครับแล้วก็มี Error น้อยกว่านะครับตัว Low Poly เนี่ยเรานะครับสามารถทำ Triangle เองได้นะครับหรือว่าเราจะนะครับเพิ่มนะครับอ่า Triangulate นะครับ Modifier นะครับมันก็จะทำให้อัตโนมัติแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราควบคุมหรือทำเองได้เนี่ยมันจะดีกว่าก็คือเราก็ต้องมาต่อเส้นทำ Triangulate เองนะครับอาจจะเสียเวลาบ้างนะครับแต่ว่าผลลัพธ์นะครับมันจะได้อย่างที่เราต้องการอันเนี้ยเป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับในการแปลง High Poly ไปเป็น Low Poly นะครับในวิดีโอหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะมีเรื่องของ Topology อันไหนมาพูดคุยกันอีกนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ